สวัสดีครับกลับมาพบกับ Uncle Gag ลุงจ่ายเล่นเกมลุงจ่ายเฮลไดเวอร์ลุงจ่ายดิ่งนรกจะเรียกอะไรก็เรียกได้เลยนะครับวันนี้ลุงกลับมาพร้อมกับพรีเมียมวอร์บอลที่มีชื่อว่า Dust Devil ลุงบอกเลยครับวอร์บอลนี้เป็นวอร์บอลที่คุณต้องซื้อลุงไม่เชียร์วอร์บอลอะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับออกนอกหน้าคุณต้องซื้อเลยฮะมันมีอะไรดีเดี๋ยวลุงพาไปดูแต่ก่อนจะไปรับชมครับฝากกดปักตะไคร้กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องลุงและพลทหารน้อยๆ3 นายที่อยู่ข้างหลังจริงๆก็คือสมาชิกช่องลุงนี่แหละเราเล่นกันเรื่อยๆเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วกดปักตะไคร้เรียบร้อยแล้วเราไปดูกันเลยครับว่าวอร์บอลนี้มีอะไรเป็นทีเด็ดบ้างปืนแรกและปืนเดียวที่ไม่ใช่ Stratagem ในวอร์บอลนี้มีชื่อว่า AR2 Coyote นะครับเป็นปืนประเภท Assault Rifle ก็คือเป็นปืนหลักของเรานั่นแหละแต่ว่าเป็นปืนประเภทปืนกลโดยที่เจ้าปืนเนี้ยมันมีจุดเด่นอยู่ตรงที่มันสามารถเจาะเกราะกลางได้ยิงรัวยิงเร็วมีความแม่นยำอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับกระสุนถือว่าให้มาในแมกกาซีนไม่น่าเกลียดครับจำนวนแมกกาซีนโอเคที่สำคัญยิงแล้วติดไฟนี่ปืนกลยิงแล้วติดไฟเป็นไงแล้วดาเมจไฟนี่ถือว่าใช้ได้นะลุงเป็นคนใช้คุกเอาเป็นประจำครับสัมผัสได้เลยว่าไฟจากกระสุนของปืนเนี้ยมันจะแรงกว่าคุกเอานิดนึงอ่ะมันจะไปแตะแถวเบรกเกอร์อินเซนเดอรี่หรือว่าลูกซองไฟที่มันเป็นลูกซองยิงรัวนะได้ราวๆนั้นเลยแล้วปืนเนี้ยเอาไปโมต่อได้นะซึ่งมันจะโมไม่ได้อย่างเดียวคือจำนวนกระสุนมันเพิ่มกระสุนไม่ได้แต่ว่าเรื่องของศูนย์เล็งเรื่องของกริปนะครับในการจับถือการควบคุมอันเนี้ยโมได้แล้วก็ปากกระบอกด้วยปากกระบอกก็โมได้เพื่อเสริมความแม่นยำเข้าไปมันมีจุดสังเกตอยู่เหมือนกันครับปืนนี้เพราะว่าด้วยความที่กระสุนมันลั่นออกเร็วใช่ไหมทำให้กระสุนเนี่ยเหมือนจะหมดเร็วแต่ก็ทดแทนได้ด้วยจำนวนแม็กเรียกว่าข้อด้อยน้อยกว่าหลายๆปืนที่ทำออกมาก่อนหน้านี้ก็แล้วกันข้อด้อยมันน้อยครับส่วนใหญ่จะเป็นข้อดีแหละสามารถถือลงได้ทุกดาวนะปะทะได้ทุกชาติพันธุ์เลยส่วนตัวลุงยกให้ปืนเนี่ยอยู่ระดับ S tier ของปืน Primary ในใจลุงเลยตอนนี้นะเป็นปืนหลักได้แบบไม่เคอะเขินครับเรียกว่าเป็นปืนสามัญประจำบ้านที่ทุกครอบครัวทุกครัวเรือนควรจะมีติดบ้านไว้ครับอาวุธชิ้นต่อไปเป็นอาวุธ Stratagem ครับแต่ว่ามาในรูปปืนเหมือนกันเป็นปืนฉมวกอันแรกเลยแปลกๆมาเลยนะครับมีชื่อว่าสเปียร์กันอย่าไปสับสนกับปืนลูกรักลุงนะปืนลูกรักลุงนี่คือสเปียร์ที่มันนำวิถีอันนี้เป็นสเปียร์กันนะครับชื่อมันคล้ายๆกันไอ้เจ้าปืนเนี้ยตอนลุงยังไม่ได้จับก็ไม่คิดว่ามันมีอะไรโดดเด่นแต่พอได้ลองเล่นลองถือเท่านั้นแหละแม่เจ้าพระคุณเอ้ยปืนฉมวกมันเจ๋งขนาดนี้เลยเนี่ยจุดเด่นของเจ้าปืนนี้นะฮะเป็นปืนที่ไม่ได้ไว้ยิงปลานะเป็นปืนที่ยิงได้แม่นมากแม่นแบบแม่นจริงๆนะคือเข้าตาตีๆของเฮาง่ายกว่าเร็วกันอีกฉมวกที่ยิงออกไปเนี่ยพุ่งตรงออกไปรวดเร็วรุนแรงยิงทะลุตัวเล็กเข้าเบ้าหน้าตัวใหญ่ด้านหลังได้เลยเมื่อกระทบกับปลายทางที่เป็นวัตถุหนาๆเช่นพื้นกำแพงหรือมอนตัวใหญ่ๆมันก็จะปล่อยก๊าซพิษออกมาสร้างความเสียหายแล้วก็ทำให้มึนงงกับศัตรูรอบข้างด้วยยิงเข้ารูทำลายโรงงานทอผ้าของชาวชุมชนเซียงกงได้ด้วยนะยิงปิดรูปวกก็ได้เหมือนกันยิงทะลุเกาะหนาๆได้ด้วยแต่อย่าคาดหวังดาเมจที่เกิดจากการยิงแรงปะทะแบบ Direct Hit นะมันไม่ได้แรงขนาดนั้นจริงๆความมุ่งหวังของมันคือแก๊สเวลาที่มันยิงไปกระทบแล้วแก๊สระเบิดแล้วกระจายเนี่ยอันนี้มุ่งหวังได้และความแม่นยำของมันครับมุ่งหวังได้ไม่คิดเลยว่ามันจะแม่นขนาดนี้นะยิงมันมือมากแต่ว่ามันก็มีจุดสังเกตครับด้วยระยะทำการที่มันไม่ได้ไกลมากมันจะเป็นลักษณะการยิงแบบโปรเจกต์ไตล์นึกภาพให้ออกก็เป็นปืนอารมณ์ประมาณแบบ Grenade Launcherมันจะยิงตรงไปก่อนแล้วมันก็ไปย้อยตกเงี้ยแต่มันไกลนะระยะถือว่าไกลว่าลุงเนี่ยยิงตัวลังของชีเกอร์ไอ้พวกกระจัวถึงนะระยะไกลๆนี่ยังถึงอยู่ใช้ได้แต่ว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์มันไม่แรงขนาดนั้นนะครับส่วนการยิงใกล้ก็ต้องระวังครับเพราะว่าแก๊สเนี่ยมันก็จะกระเทือนปอดเราด้วยเวลายิงใกล้ให้มั่นใจครับว่าหนีจากแก๊สให้ทันแก๊สมันก็ไม่ใช่เบาๆนะคล้ายๆระเบิดแก๊สอะความหนักพอๆกันนะครับมันก็คือแก๊สนั่นแหละแต่แค่ว่าวงแก๊สมันไม่ได้กว้างมากจุดสังเกตอื่นๆก็จะมีเรื่องของการยิงแล้วโหลดกระสุนหรือโหลดฉมวกนี่แหละทีละนัดนะมันเป็นราวรีโหลดอาจจะต้องยืนระยะดีๆครับแต่ก็ถือว่าไม่ได้โหลดปืนช้าขนาดนั้นนะถ้าใส่ชุดโหลดเร็วนี่รับรองเลยว่ายิงสนุกครับแล้วการยืนระยะเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นจะต้องใกล้ขนาดนั้นมันพุ่งไปได้ไกลพอสมควรหมายถึงการพุ่งมันเส้นตรงก่อนที่มันจะดรอปลงนะฮะใช้ได้เลยเพราะนั้นสบายครับยิงสนุกมือมากพอลุงลองไปใช้จริงกับพบว่าแทนที่จะใช้กับแมลงได้ดีมันใช้กับชาวชุมชนเซียงกงได้ดียิ่งกว่าอันนี้ส่วนตัวลุงนะส่วนพวกหมึกนี่ก็ใช้ได้ฮะแต่ก็เฉยๆเพราะว่าการยิงกับพวกชาวชุมชนเนี่ยมันมีจุดอ่อนที่ตาบ้างที่ท้องบ้างโอ้ชั่วโมงนี้แม่นจัดเลยนะเฮานี่เข้าตาโป้งเดียวเลยตาตีๆเนี่ยโป้งเดียวหลับไปเลยหงายไปเลยนะครับกล่าวโดยสรุปสำหรับปืนนี้นะสแตทเจมนี้ตอนเนี้ยมันกลายเป็นปืนเป็นอาวุธติดมือลุงแทนเร็วกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องคอยกังวลระวังว่าเวลาชาร์จแล้วปืนมันจะแหกคามือแหกใส่หน้าตอนไหนยืนระยะให้ดีเล็งคมๆถือว่าเป็นปืนที่ไม่เลวเลยทีเดียวครับ
อาวุธชิ้นต่อไปเป็นอาวุธที่ทุกคนคุ้นเคยมันคือปืน EAT ครับมันคือ Expendable Anti-Tank EAT มันคือปืนนั้นใช่ไหมมันเป็นปืนใหญ่ใช้แล้วทิ้งเราทุกคนรู้รอบนี้มาแบบอัปเกรดแล้วลุงบอกเลยว่าถูกจริตลุงเป็นอย่างมาก EAT 700 Expendable Napalmพวกลุงจะเรียกง่ายๆว่าเป็น EAT นาปาล์มปืนบาซูก้าต่อต้านยานเกราะแต่ระเบิดออกเป็นคลัสเตอร์กระจายเป็นวงกว้างแล้วติดไฟแบบระเบิดนาปาล์มโหดปะล่ะจุดเด่นของมันครับยิงออกไปแล้วระเบิดกระจายเป็นวงกว้างแถมกองไฟยาว8เมตรให้พวกศัตรูได้ลองข้ามกองไฟกันดูคลัสเตอร์ที่กระจายตัวบอกเลยกว้างมากนะถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงหัวปลีปืนหัวปลี RPG มันกระจายได้ประมาณนั้นเลยครับแถมติดไฟด้วยใครที่ชอบความสะใจดูตัวเลขศัตรูที่โดนเราถล่มในครั้งเดียวเด้งรัวๆนะฮะปืนนี้เหมาะมากครับอยู่เป็นกลุ่มก้อนยิงซัดเข้าไปเลยไม่ต้องมีตัวใหญ่หรอกตัวเล็กก็ได้หายทั้งฝูงมันจะไม่เหมือน EAT ที่ปกติแต่เน้นยิงเฉพาะจุดใช่ไหมปืนนี้ใช้แจกจ่ายประชาธิปไตยได้ทั่วถึงจริงๆครับมันมีจุดสังเกตอยู่เหมือนกันด้วยความที่เป็น EAT ก็เป็นแบบใช้แล้วทิ้งวิ่งลงมาให้ยิงได้แค่2กระบอกแล้วก็ต้องรอคูลดาวน์มันก็ปกติของ EAT แหละแต่ระยะเวลาคูลดาวน์นานกว่า EAT ปกตินาทีหนึ่งประมาณนี้นะครับก็อดทนรอหน่อยเพราะถ้าขืนมันคูลดาวน์ได้เหมือน EAT ปกติรู้ว่ามันจะโกงไปหน่อยนะระวังเพื่อนที่กำลังนัวกับเพื่อนบ้านหรือชาวชุมชนอยู่ด้วยนะครับวงมันกว้างครับจะยิงออกไปก็ช่วยดูด้วยว่าบรรดาเหล่าสมาชิกที่มาด้วยกันเนี่ยอยู่แถวนั้นหรือเปล่ามันกระจายถึงเพื่อนเราแน่นอนลุงบอกเลยลุงลองเอาไปยิงโรงงานทอผ้าของชาวเซียงกงออโตมาตอนยิงจากด้านข้างนะครับหมายถึงว่าเราไม่ได้ยิงเข้ารูมันยิงไม่เข้านะครับถ้าใครยิงเข้าเนี่ยช่วยมาบอกลุงหน่อยกันละกันแต่ว่าลุงลองแล้วมันไม่เข้าอีกเรื่องนึงที่ต้องสังเกตคืออย่ายิงใกล้เกินครับช็อตแบบตกใจแล้วลั่นไกลออกไปตอนศัตรูอยู่ใกล้ตัวลุงการันตีครับเฝ้าพี่100%เพราะลุงลั่นด้วยมือตัวเองมาแล้วตกใจไงปรากฏตูมเข้าไปเรียบร้อยแหกมันกระจายแล้วเป็นไฟด้วยถือว่าเป็นปืนควบคุมและทำลายฝูงชนอย่างแท้จริงลุงแนะนำเลยถ้านึกอะไรไม่ออกแล้วอยากไปตอกศัตรูแบบเป็นกลุ่ม EAT นาปาเป็นตัวเลือกแรกที่ควรจะนึกถึงเลยครับและแล้วก็มาถึงอาวุธสุดยอดปัญญาประดิษฐ์จากมันสมองของนักวิทยาศาสตร์ที่เหล่าเฮลไดเวอร์พลีชีพไปช่วยรอดบ้างตายบ้างพิการบ้างแล้วก็จัดจำหน่ายโดยสหกรณ์ซูเปอร์เอิร์ธที่พวกเราเฝ้ารอคอยมันลั่วมาให้เราเห็นหลายทีไม่นึกว่ามันจะมาจริงแล้วมันก็มาครับจรวดขีปนาวุธขนาดพกพาลงเฮลพอดแล้วก็ใช้เฮลพอดเป็นฐานปล่อยไปยังเป้าหมายที่ต้องการมันมีนามว่า MS-11 Solo Silo อนุภาพความแรงของมันคือมินินูคดีๆนี่เองครับเรียกว่าน้องๆเฮลบอมแล้วล่ะจุดเด่นของอาวุธชิ้นนี้ก็คือมันแม่นต่อเป้าหมายถ้าเราเล็งปืนชี้เป้าแม่นๆนะครับวิ่งไปยังเป้าหมายแบบเป๊ะๆเลยไม่จำเป็นต้องนั่งเฝ้าเฮลพอดครับเพราะว่าสั่งการด้วยรีโมทไร้สายเราสามารถถือปืนรีโมทวิ่งไปไหนกับเราก็ได้เลยแล้วก็ระยะทำการไกลมากเรียกว่าแทบจะสุดแมปที่มองเห็นเลยนะยิงจากฟากหนึ่งไปอีกฟากหนึ่งนี่ไกลเลยไกลจัดๆเลยนะครับแล้วขีปนาวุธเนี่ยมันจะวิ่งล่าศัตรูให้คุณเองแอบซองจากมุมไหนไกลๆได้หมดเลยอนุภาพไม่ต้องพูดถึงตัวใหญ่ๆอย่างช้างสุนิชายังหน้าหงายด้วยการกดรีโมทเพียงครั้งเดียวผู้ที่ยืนข้างๆก็บินขึ้นสวรรค์ตามไปด้วยครับอีกเรื่องที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้มันสามารถล็อกเป้ายิงศัตรูกลางอากาศได้ไอ้พวกบินยิงได้นะครับอย่างเช่นกระจัวยักษ์ดราก้อนโรสเนี่ยเวลาเราจะยิงนะฮะให้เรากดเล็งค้างไว้กดเล็งนะค้างไว้แล้วพอเรากดยิงปุ๊บเนี่ยเรายังกดเล็งค้างไว้อยู่ก่อนไอ้เจ้าไข่ลูกเนี้ยมันจะวิ่งตามเป้าหมายให้อันเนี้ยลองมาแล้วนะครับมันใช้การได้จริงนะครับแล้วหนักด้วยจุดสังเกตของมันก็มีเหมือนกันด้วยความที่มันถือเป็นอาวุธสเตตเจมเมื่อใช้งานเราก็จะไม่สามารถถืออาวุธประเภทสเตตเจมอื่นๆได้ลุงยกตัวอย่างเช่นสมมุติว่าเราถือ EAT หรือว่าเราถือควอซ่าหรือว่าเราถือเร็วกันอยู่ใช่ไหมแล้วเราไปหยิบไอ้รีโมทตัวเนี้ยเราจะทิ้งปืนพวกนั้นทันทีเพราะมันถือว่าเป็นปืนสเตตเจมครับและถึงแม้จะใช้งานเมื่อไหร่ก็ได้ขึ้นอยู่กับการเล็งเป้าแล้วก็การกดยิงจากปืนรีโมทแต่ถ้าเฮลพอดที่เรียกลงมาเป็นฐานปล่อยถูกทำลายก็เท่ากับรีโมทที่เราถือในมือเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ไปเลยนะเพราะว่าเฮลพอดสามารถถูกทำลายได้เหมือนป้อมปืนครับและจากที่ลุงได้ลองมาเองเหมือนป้อมยิงเนี้ยมันจะมีฟีโรโมนเพราะศัตรูมักจะแห่มาทำลายก่อนเหมือนรู้ว่าเป็นภัยคุกคามพวกมันนะฮะระยะเวลาในการคูลดาวน์ราวๆ2 นาทีครึ่งถ้าถามว่ามันนานไหมมันก็ไม่ได้ถือว่านานมากแต่ถ้าเราไปยิงเสียของเข้าหรือว่าเฮลพอดฐานปล่อยโดนทำลายอันนี้ถือว่าซวยอยู่นะเพราะเราต้องรอเกือบ3 นาทีถึงจะเรียกได้ใหม่สามารถใช้ยิงหอยหลอดหรือไฮฟ์หลอดได้ครับแต่ว่าต้องเล็งดีนิดนึงเพราะว่ามันมีหลายครั้งจังหวะจรวดตกลงมาแทนที่มันจะโดนโคนส่วนล่างของมันที่เหมือนจะเป็นจุดอ่อนเนี่ยมันกลายเป็นว่าไปติดหัวของไอ้เจ้าหอยหลอดติดสิ่งกีดขวางได้นะครับลุงลองยิงไอ้เจ้ากระจัวยักษ์ดราก้อนโรชเนี่ยมันสามารถวิ่งเลี้ยวไปเผอิญมันวิ่งเลี้ยวไปผ่านภูเขาไประเบิดปากถ้ำระเบิดตรงภูเขาเสียของไปก็มีกล่าวโดยสรุปของเจ้าตัวอาวุธนี้ต้องบอกว่าเป็นยุทโธปกรณ์ที่หลายคนอยากได้อยากเห็น
และวันนี้ก็ได้ถือได้ทดลองของจริงซึ่งต้องยอมรับว่าออกแบบมาดีจริงๆครับและสามารถพูดได้เต็มปากว่าสะใจจริงโว้ยอาวุธชิ้นต่อไปอาวุธสุดท้ายใน Warborn Dust Devil นะครับมันเป็นอาวุธขว้างกลับมาเพิ่มเติมในคลังให้เราอีกลูกหนึ่งละรูปพรรณสันฐานก็เป็นไปตามชื่อมันเลยฮะ G7 หรือว่า G7 Pineapple ระเบิดสับปะรดเจ้าระเบิดนี้มีประสิทธิภาพในการกำจัดการรวมตัวของฝูงชนด้วยความที่มันขว้างออกไประเบิดออกเป็นลูกปลายแบบคลัสเตอร์จุดเด่นชัดๆเลยฮะรัศมีการกระจายลูกปลายถือว่ากว้างใช้กำจัดพวกริ้วล้อได้เป็นอย่างดีแต่มันก็มีจุดสังเกตเช่นกันเพราะมันเจาะได้แค่เกราะเบาเท่านั้นซึ่งในทางปฏิบัติมันใช้อะไรแทบไม่ได้กับศัตรูขนาดกลางเลยแต่ก็อย่างที่บอกฮะเน้นเคลียร์ฝูงชนให้มาค่อนข้างน้อยคือมีแค่3ลูกแต่อยากใช้เยอะๆก็ต้องไปใส่ชุดเกราะเพิ่มจำนวนระเบิดเอาลุงค่อนข้างมั่นใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยระเบิดในมือพวกเราก็ยังคงหยิบใช้บริการของเดิมๆอย่างเธอไหมหรือว่าแฟลกเกรเนตเหมือนเดิมคนอื่นไม่รู้ว่าจะใช้อะไรแต่สำหรับลุงขอกอดเธอไหมไว้ก่อนใช้ได้ทุกสถานการณ์จริงๆลุงแถมให้สำหรับอาวุธนอกวอร์บอลที่อยู่ในซูเปอร์สโตร์รอบนี้มันเป็นอาวุธประเภท secondary คือถือแทนปืนพกนั่นแหละมันคืออีดาบมาเชเต้ที่น่าจะได้แรงบันดาลใจบางส่วนมาจากสเปซมารีนหน้าตามันดูคุ้นๆเหลือเกินอีดาบมาเชเต้นี้มีดาเมจถือว่ารุนแรงเอาเรื่องครับแล้วก็เจาะเกราะกลางได้ด้วยเรียกว่าถ้าไม่ใช่ระดับชาร์เจอร์ขึ้นไปคือสับไม่เลี้ยงได้อยู่แต่ข้อสังเกตก็คือมันไม่ได้ฟันรัวฟันได้ค่อนข้างช้าเวลาโดนลุมเรียกว่าหันซ้ายหันขวาฟันแทบไม่ทันแต่มันก็ชดเชยจากการที่มันฟันหนักกับเจาะเกราะกลางนั่นแหละครับซึ่งถ้าพลทหารท่านไหนอยากเบียวก็แนะนำให้เอาไปคอมโบกับบอลลิสติกชิลก็จะช่วยให้เพลิดเพลินในการไล่ฟันยับได้ระดับหนึ่งเป็นอาวุธที่ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้หยิบไปใช้เน้นมีไว้เพื่อเสริมหล่อทำชาเลนจ์แค่นั้นเองครับลุงต้องขอบคุณบรรดากองร้อยลุงด้วยนะครับที่มาร่วมทดสอบอาวุธทุกชนิดในครั้งนี้ด้วยครับเป็นไงกันบ้างล่ะลุงบอกแล้ววอร์บอลนี่คือเจ๋งมากเลยนะครับต้องบอกงี้ว่าไม่ว่าจะเป็นปืนโคโยตี้นะครับที่เป็นปืนกลแล้วก็ติดไฟด้วยมันดีมากครับใช้ได้กับทุกเผ่าพันธุ์จริงๆแล้วก็กระสุนให้โอเคมันเหมือนจะยิงหมดเร็วแต่จริงๆแล้วแมกกาซีนมันให้เยอะให้10แม็กเลยนะพอใช้แน่นอนครับแล้วยังมีดาเมจของไฟที่ค่อนข้างแรงด้วยใช้ได้เลยส่วนสเตนเจมที่เป็นฉมวกอันนี้อย่าไปหวังผลในการไดเรกฮิตคือยิงเข้าไปแล้วหวังศัตรูเน่าตายไม่ได้นะครับเราไปหวังเรื่องของเคลียร์ฝูงชนยิงลงพื้นก็ได้หรือว่าจะยิงติดกำแพงยิงโดนตัวใหญ่ให้ควันพิษมันกระจายก็ได้เช่นกันส่วนไซโลไม่ต้องพูดถึงครับของดีที่ต้องมีเอาไว้สู้กับหอยหลอดนะฮะหรือไฮบลอดเอาไว้เล่นเคลียร์ด่านเคลียร์ฐานได้หมดเลยนะฮะแต่เราวางฐานพังก่อนที่จะได้ยิงก็พอนะอย่าประมาทยังไงมันวิ่งเข้ามาหาฐานก่อนแน่นอนครับเพราะนั้นระวังด้วยส่วนอย่างอื่นก็ลุงคิดว่าน่าจะเป็นแค่พวกเราต้องไปหาซุปเปอร์เครดิตมาให้พร้อมไปหาซุปเปอร์เครดิตมานะครับแล้วก็จัดมันซะสำหรับวอร์บอลนี้ลุงแนะนำเป็นอย่างยิ่งก่อนจากกันครับฝากกดปักตะไคร้ให้ลุงถ้าใครที่ยังไม่ได้ปักแล้วดูมาถึงตอนนี้และถ้าใครไม่มีตี้เล่นนะฮะเหมือนกับ3คนนี้ก็เข้ามาได้ครับบรรดาครูฝึกลุงพร้อมให้การสนับสนุนอยู่แล้วเพียงสมัครสมาชิกนะครับแล้วก็ต่อ Discord เข้ามาแล้วก็มาเล่นด้วยกันนะครับพวกลุงเล่นกันทุกค่ำคืนเลยช่วงนี้เล่นหนักเลยนะฮะโอเควันนี้ลุงจ่าและบรรดาเหล่ากองร้อยขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย